สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เลครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเคเจดีโคคิดจานด่วนนั่นเองเป็นไงบ้างโหหายไป1สัปดาห์ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจได้ไปเที่ยวกับแฟนเที่ยวกับกิ๊กเที่ยวกับเพื่อนบ้องภรรยาใช่แต่จะบอกว่าไปเที่ยวทะเลมานี่ดีนะเพราะว่าอาหารทะเลนี่มันสดมากถูกต้องมีให้กินเยอะมากมายแบบไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียวฮะคุณเลยมีบอกว่าของเหลือกลับมาด้วยใช่ไหมแล้วคุณมั่นใจใช่ไหมเพราะว่าคุณบินกลับมาเนี่ยหลายวันแล้วนะว่ามันยังสดสะอาดและสามารถรับประทานได้โดยที่แบบว่าท้องไม่ร่วงเราทำสุกมาเลยมาปุ๊บผมเพิ่งกลับมา2 วันเองเอาแบบว่าที่คุณทำมาแล้วสุกแล้วแล้วก็ใส่น้ำจิ้มเก่าน้ำจิ้มที่คุณทำมาอันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษนี่อันนี้จะบอกเลยว่าเป็นได้ทั้งยำทั้งจิ้มแต่นี่ให้เป็นปริศนาไว้ก่อนเดี๋ยวที่หน้ามาทำให้ดูนะจ๊ะเราจะมาทำข้าวผัดซีฟู้ดเดือดโอ้โหอย่างนี้เนี่ยเราต้องทำไปด้วยหรือว่ารับประทานไปด้วยแบบว่าต้องโวยวายนิดนึงไหมไม่ใช่เดือดงั้นเราลงมือทำกันเลยดีกว่าได้เลยครับง่ายมากปั๊บนะฮะเปิดตูนะฮะเปิดก้นปูเขาโอ้โหนี่เห็นไหมแกะเอาเนื้อออกมาแกะไงอะพี่เฮ้ยผมแพ้นะผมแพ้ผมไม่รู้ผมจับได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันเริ่มคันแล้วคุณเบอร์แล้วมันปูอย่าได้ทิ้งพี่เลยแกะกุ้งได้ไหมแพ้กุ้งแต่แกะกุ้งหน่อยจะได้ชนะมันหอยแมลงภู่นะครับผมก็เอามาทั้งตัวเสร็จกระทะมาแล้ววันนี้นะครับผมเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับผมซึ่งพี่เลเชื่อไหมว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะครับผมนอกจากจะเป็นน้ำมันที่ไขมันต่ำไม่มีไขมันตกค้างเวลาไปทำอาหารเนี่ยก็ไม่มีกลิ่นหืนแล้วเนี่ยยังไปช่วยกระตุ้นผลิตอินซูลินขึ้นมาเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นเบาหวานที่ต้องพึ่งอินซูลินที่ต้องฉีดเข้าตัวเองตลอดอาจจะได้มีโอกาสลดการพึ่งอินซูลินหรือบางทีอาจจะได้หยุดใช้ไปเลยก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณบริโภคน้ำมันมะพร้าวเป็นประจำเรามีแครอทครับนะฮะที่สับไว้แล้วปั๊บไปใส่ลงโป๊ะไปนะฮะเบาๆไม่ต้องแรงครับไปเลยอันนี้ไม่ต้องแรงไม่ต้องใส่อารมณ์มากทำให้ตัวแครอทเนี่ยนะครับผมมีกลิ่นและรสชาติที่เบาบางลงนะครับผมแล้วก็เคี้ยวกินได้อย่างอร่อย2 ฟองเลยนะครับโอเคอย่างนั้นปั๊บรอไข่เริ่มเป็นตัวมันจะเป็นตัวเลยเหรอเกาะกันเป็นตัวแล้วเราก็ลองชิมนะฮะใส่หอมลงไปอย่างนั้นอยู่ตรงกลางแบบนั้นตามด้วยกระเทียมครับหอมแดงด้วยเพิ่มความหอมแบบไทยๆเข้าไปอีกนะฮะพริกขี้หนูต้องมีเพราะบอกแล้วว่าผัดทะเลเดือดซีอิ๊วขาวนะฮะ1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปพี่เลครับใส่นิดเดียวนะอันนี้พริกไทยดำนะฮะนิดหนึ่งแล้วก็เรามีเกลือแต่ซีฟู้ดของเราเนี่ยสุกหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราจะลงไปนะฮะแป๊บเดียวเท่านั้นแล้วคราวนี้ข้าวลงไปครับพี่เลอย่างนั้นคราวนี้เรามีขึ้นช่ายนะเราจะใช้แค่ใบของเขาละครับถึงเวลาซอสของผมแล้วนะครับผมที่จะบอกว่าเป็นได้ทั้งน้ำจิ้มเป็นทั้งน้ำยำคลุกอีกแป๊บเดียวพี่เลยครับมาดูกันนะฮะว่าเขาจะแดนซ์หรือไม่แดนซ์เฮ้ยมันเป็นเจ็บมันเป็นอีกมิติหนึ่งก็เสียดายที่วันนี้พี่เล็กกินไม่ได้แต่รับรองว่าอร่อยยังไงก็แล้วแต่ครับผมวันนี้เราก็ต้องขอบคุณชุดครัว Kitchen Studio จากบุญถาวรขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาทำเมนูสามบ้านว่าพรุ่งนี้น่าจะกินได้ถ้าพรุ่งนี้เป็นซีฟู้ดนะผมไม่มานะไม่มี Are you sure ชัวร์ครับผมต้องมาดูกันพรุ่งนี้นะฮะแล้ววันนี้คงต้องลาไปก่อนขอบคุณมากที่ติดตามชมกันลาแล้วครับสวัสดีครับมีกล้องอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานกินนะลองกินดูอร่อยไหมพี่แล้วพอกล้องตัดมาทางนี้นะครับอย่าคล้ายสิอย่าคล้ายไม่ใช่